สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักกันทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบสชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้ก็อยู่ในช่วงการวาดตัวละคร AI จากอิตาเลียนเบลลอตนะครับทุกคนซึ่งเจ้าตัวละครตัวนี้ก็มีชื่อว่า frigo camello buffo fardello นั่นแหละครับทุกคนแต่ผมขอเรียกว่าเจ้าอูดตู้เย็นกันเลยดีกว่านะโอเคและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปลงมือวาดพี่รูกับมิวพี่รูเป็นติวกันเลยครับทุกคนไปกันเลย
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับตัวละคร AI เจ้าปิติมุตตะเปียวปิตุปะเตียวที่ผมวาดไปเพื่อนน้องๆคนไหนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่มีไอเดียอยากจะให้ผมวาดตัวละครเจ้าอิตาเลียนเบลลอสปะทะกันก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆน้องๆทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและก็คลิปต่อๆไปเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย